สวัสดีครับพวกบช่องเองอีกแล้วนะครับวันนี้มาชวน DIY นะครับเครื่องดูดถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับประดิษฐ์เองนะด้วยงบประมาณ30 บาทเองครับทำยังไงไปรับชมกันเลยถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นี่แหละนะแต่ว่าเราอาจจะลำบากในการขันน็อตด้านล่างใต้รถนะครับเวลาดูถ่ายมันนะฮะและสมมุติว่าที่บ้านเราไม่มีเครื่องมือพอนะครับแล้วก็สามารถทำพวกนี้ได้นะเอามาถ่ายแทนนะครับก็คือว่ามันสามารถเปลี่ยนได้แบบจะบอกว่าไงเหมือนรถบางคันเนี่ยเหมือนรถคันนี้นะครับค่อนข้างเตี้ยนะใต้ท้องมันเตี้ยการที่จะไปถ่ายมันได้เนี่ยเราก็อาจจะต้องยกแม่แรงขึ้นนะครับแล้วก็หรือไม่ก็น้อยสูงขึ้นเพื่อที่เราจะมุดเข้าไปขันน็อตได้แต่ว่าค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะผมก็เลยเห็นนะครับหลายๆท่านเขาประยุกต์ทำเครื่องเขาเรียกเครื่องฟัชชิ่งอะไรนะถ้าฟัชชิ่งมันต้องฟอกดิอันนี้มันไม่ฟอกนะครับก็เป็นแค่ตัวดูดถ่ายทิ้งแค่นั้นเองก็มาเลยมามองหาอุปกรณ์กระจุกกระจิกภายในบ้านนะครับของที่เรามีอยู่ในบ้านแล้วนะเช่นเครื่องดูดฝุ่นครับกระป๋องแต่ผมพลาดนิดนึงกระป๋องผมซื้อมาบางไว้หน่อยนะครับเพราะมันเวลาโดนแรงดูดแล้วมันบี้สายยางครับสายยางทั่วไปอะไรก็ได้นะครับสายยางนะแล้วก็ตัวอาปลาไหลนะครับที่เป็นทองเหลืองนะเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในสตูดิโอกันครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือสายยางนะครับจะเป็นสายยางอะไรก็ได้ครับสายแข็งสายอ่อนสายยางสีใสอะไรธรรมดาอะไรก็แล้วแต่เรานะครับขนาดก็ต้องไม่ใหญ่มากนะครับขอให้แยกเข้าไปในรูถ่ายน้ำมันเครื่องกับรูถ่ายน้ำมันเกียร์ได้จากนั้นนะครับท่อ PVC ครับขนาดครึ่งนิ้วนะอันนี้เนี่ยแล้วแต่สะดวกเลยนะครับเท่าไหร่ก็ได้นะขึ้นอยู่กับในตัวที่ดูดฝุ่นของเราตัวต่อไปก็คือตัวหางปลาหางปลาตัวนี้ครับหางปลาเกลียวนะครับอันนี้เนี่ยเราลอบใส่กับท่อเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะวนแล้วก็ยัดเข้าไปจากนั้นตัวปีกมันนะครับตัวพวกนี้นี่มีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างลองมาสัก2 อันครับเอาไว้ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็ขันเกลียวปิดเพื่อให้ตัวน้ำมันเนี่ยมันไหลลงไปเวลาเราเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับขั้นแรกนะครับขั้นแรกมาเจาะดูตรงนี้ก่อนนะเพื่อที่จะใส่เข้าไปครับลงแหวนไปแล้วก็ขัดเลยผมขอลงแหวนตัวกันเจ้ากระป๋องนี่เราก็หาซื้อตามร้าน20 บาทนี่นะครับถูกๆนี่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรแพงนะครับ DIY งาน DIY ง่ายๆเนี่ยครับเสร็จแล้วอันนี้ก็เจาะรูใส่นี่เข้าไปนะครับแล้วก็อาจจะต้องเป่าตัวนี้หน่อยให้มันบานเพื่อที่เราจะได้ใส่มาแล้วก็ติดกาวได้มาดูกันเลยครับทำไม่ถึง10 นาที15 นาทีก็เสร็จแล้วครับเนี่ยง่ายครับอันนี้เนี่ยใครไม่มีตัวนี้ก็ใช้เป็นสว่านก็ได้ครับมันก็จะยากเพราะติดกับมันบานนะใช้สว่านเจาะก็ได้ขานี้เราเพื่อที่เราจะติดกาวได้อยู่แน่นๆนะครับเราก็ต้องบานเจ้าหัวเนี่ย
าท่อเนี้ยหน่อยเพื่อที่จะให้เวลาติดกาวแล้วมีที่ล็อกได้มาแล้วนะบานนี้โอเคแล้วนะครับจับเลยนะครับพอนะครับทีนี้เราก็ติดกาวมานะเอากาวซิลิโคนยิงแค่นี้ก็อยู่นะอันนี้ก็อาจจะต้องบานตรงนี้หน่อยเนื่องจากว่าไอ้รูของที่ดูดปูนนะมันจะเข้าไม่พอดีนะก็เอาไปติดกาวครับจะเป็นอีพ็อกซี่หรือยิงซิลิโคนติดเอาก็ได้ครับแล้วแต่เรานะแล้วแต่ว่าเรามีกาวอะไรอยู่ครับหลังจากดูการใช้งานไปแล้วนะครับบอกว่าเพื่อนๆคงลองไปทำเล่นกันดูนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาบอกอีกทีนึงว่าวิธีการถ่ายน้ำมันเกียร์กับน้ำมันเครื่องเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเราต้องทำอะไรต้องดูยังไงนะแล้วก็ปริมาณเท่าไหร่นะครับเราควรจะซื้อแบบไหนมาเติมนะนั่นขอกล่าวไว้ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าเป็นงาน DIY เล็กๆน้อยๆนะครับจากของใกล้ตัวนะหยิบใช้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ